คน 17 เมษาของกิตติศักดิ์คงคาจากสำนักพิมพ์ 13357 ค่ะ คน 17 เมษาเป็นบันทึกการเดินทางของผู้เขียนที่เดินทางไปยังประเทศกัมพูชา โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะย้อนรอยประวัติศาสตร์กลับไปเมื่อไม่กี่สิบปีก่อน ในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่ 2 เพิ่งจบลงได้ไม่นาน ในขณะที่หลายประเทศกำลังเร่งฟื้นฟูตนเองจากความบอบช้ำยังมีอีกบางประเทศที่ยังล้มลุกคลุกคลานและถูกกระทำให้ตกต่ำลงไปยิ่งกว่าเดิมกัมพูชาเป็นหนึ่งในนั้นห่างประเทศไทยออกไปไม่ไกลเรื่องราวโหดร้ายไร้ความยุติธรรมและไม่ให้ค่าความเป็นมนุษย์เกิดขึ้นที่นั่นหนังสือวางรากฐานให้คนอ่านตั้งแต่แรกเริ่มถือกำเนิดแผ่นดินกัมพูชาในยุคสมัยที่เราชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีอยู่ร่วมกันตั้งแต่ยังเป็นอาณาจักรฟูนันเจละขอมไล่เรียงมาถึงยุคที่รัตนโกสินทร์ของเราเริ่มก่อตั้งเทียบกับกัมพูชาที่กำลังตกอยู่ภายใต้อาณานิคมฝรั่งเศสอธิบายประวัติศาสตร์การคืบคลานเข้ามาของฝรั่งเศสรวมถึงความขัดแย้งต่างๆของฝรั่งเศสกับกัมพูชาและไทยเรื่องกรณีพิพาทรศ112ที่เคยเข้าใจอย่างเบลอๆผ่านทวิภพของโทมยันตีผู้เขียนก็ได้อธิบายให้เราเห็นภาพโดยรวมได้โดยง่ายนอกจากนี้ผู้เขียนยังให้ภาพประวัติศาสตร์สงครามโลกทั้งสองครั้งที่มีผลโยงใยมาถึงฝั่งเอเชียสงครามโลกที่มีผลกระทบต่อทุกคนบนโลกไม่ว่าเราจะยืนอยู่ข้างไหนของสงครามก็ตามผู้เขียนยึดโยงประวัติศาสตร์ทั้งโลกที่ร้อยเลาะเกาะเกี่ยวกันเป็นหนึ่งทำให้เรามองเห็นภาพเหตุการณ์เป็นองค์รวมที่ไม่ว่าจะแตะต้องตรงส่วนไหนก็ล้วนมีผลกระทบส่งถึงกันเช่นเดียวกับการเด็ดดอกไม้ส่งผลให้สะเทือนถึงดวงดาวการแก้ไขปัญหาความรุนแรงด้วยความรุนแรงอาจยิ่งส่งผลให้ปัญหายิ่งทบทวีการกระทำบางอย่างจากผู้นำประเทศมหาอำนาจอาจส่งผลกระทบต่ออีกประเทศหนึ่งอย่างเลวร้ายอย่างที่ผู้กระทำไม่อาจคาดการได้ พ้นจากสงครามโลกเขมรยังได้รับผลกระทบโดยตรงจากสงครามเย็นในฐานะหมากตัวหนึ่งของสองขั้วมหาอำนาจเขมรเองก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายประวัติศาสตร์ของเขมรโลดแล่นขึ้นลงตามการเชิดชักของสองกลุ่มการปกครองคือฝ่ายคอมมิวนิสต์และฝ่ายที่ไม่ใช่และท้ายที่สุดคือผลแห่งความทุกข์ที่สุดจึงตกอยู่กับประชาชนตาดำๆที่เขาไม่ได้อยู่ฝ่ายใดเลยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์โลกเกิดขึ้นในช่วงนี้มันคือช่วงที่คนกัมพูชาฆ่ากันเองด้วยเหตุผลคือความแตกต่างที่ถูกครอบงำลงมาจากกรอบของคนอื่นคน 17 เมษาคือคำที่เขมรแดงใช้เรียกคนอีกฝ่ายวันที่ 17 เมษายน คริสตศักราช 1975 คือวันที่เขมรแดงหรือพรรคคอมมิวนิสต์อันมีเจ้านโรดมศรีหนุเป็นผู้นำที่ถูกชักเชิดและขับเคลื่อนไปโดยพลพตยึดครองพนมเปญได้สำเร็จและนับเป็นจุดเริ่มต้นของการฆ่าล้างบางประชาชนฝ่ายตรงข้ามซึ่งทั้งหมดมีจำนวนราว1 ใน 4ของประชากรทั้งหมดของประเทศนอกจากเล่าประวัติศาสตร์ผู้เขียนยังพาเราไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่อเหตุการณ์นี้2 แห่งคือคุกตวนสเลงและลานสังหารเจืองแอกสถานที่ที่เคยขังทรมานและสังหารนักโทษที่ไร้ความผิดนับหมื่นศพมากมายถูกฝังอยู่ใต้ผืนแผ่นดินมีทั้งที่ถูกขุดออกมาแล้วและอีกมากมายที่ขุดต่อไปไม่ไหวการเดินในอาคารที่บรรจุหัวกะโหลกมนุษย์นับหมื่นเอาไว้ในตู้กระจกและเรารับรู้ว่าเจ้าของหัวกะโหลกเหล่านั้นตายยังไงมีช่วงชีวิตสุดท้ายก่อนตายยังไงนำซ้ำเรายังอาจได้เห็นภาพถ่ายใบหน้าของพวกเขามาก่อนแล้วจากในอีกห้องหนึ่งของพิพิธภัณฑ์มันคงเป็นความรู้สึกหดหู่ยากจะบรรยายแต่ผู้เขียนก็สามารถทำให้เรารู้สึกตามได้ตอนที่ผู้เขียนเล่าถึงบรรยากาศภายในพิพิธภัณฑ์อันเคยเป็นคุกตวนสเลงคนอ่านเองก็พลอยหายใจไม่ทั่วท้องรู้สึกวิวหวงไปตามที่ผู้เขียนเล่าถึงจะอ่านเรื่องราวของสงครามมามากเท่าไหร่เราก็ไม่เคยชินกับสงครามและผลพวงของมันเลยสักครั้งสงครามไม่ว่าเมื่อไหร่หรือที่ใดก็ไม่เคยโหดร้ายน้อยไปกว่ากันอดคิดไม่ได้ว่าถ้าในสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในครั้งนี้มีคนตายราว1 ใน 4ของประชากรทั้งหมดแล้วผู้ฆ่าเล่าพวกเขามีกันกี่คนและทุกวันนี้พวกเขายังมีชีวิตกันอยู่หรือไม่อย่างไรพวกเขามีญาติพี่น้องหรือไม่
และทุกคนรู้สึกอย่างไรต่อเขาและการกระทำของเขาหลังจาก4 ปีนรกของเขมรที่เราเด็กๆถูกพรากจากพ่อแม่พวกเขาถูกล้างสมองและป้อนข้อมูลอะไรเข้าไปบ้างพวกเขาเติบโตขึ้นมาเป็นอย่างไรใช้ชีวิตแบบใดปะปนกับผู้คนอื่นๆในเวลาต่อมาจากตอนนั้นยังคงเป็นคำถามว่าคนกัมพูชายุคนี้ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากอะไรบ้างนับถืออะไรเชื่อในอะไรและมีตรรกะเช่นไรถ้าหนังสือเล่มนี้เป็นนิยายสักเรื่องหนึ่งมันคงจะเป็นนิยายที่ตรรกะพังมากเพราะในตอนจบตัวร้ายทั้งหมดไม่ได้รับผลของการกระทำเลวร้ายทั้งหมดที่ทำมาเลยแต่เมื่อนี้ไม่ใช่นิยายและมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงตอนจบของมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ยิ่งกว่าการที่มันจะเป็นนิยายสักเรื่องหนึ่งเสียอีกถ้านิยามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งนี้ด้วยคำว่าบาปครั้งนี้ก็ไม่ใช่กรรมอันเกิดจากกัมพูชาแต่เพียงฝ่ายเดียวหากแต่เป็นบาปกรรมของคนบนโลกที่ร่วมกันสร้างอันที่จริงคนไทยกัมพูชาเวียดนามลาวไม่ควรจะต้องมานั่งทะเลาะกันเองเกลียดกันเองเลยพวกเราทุกคนล้วนแต่ถูกปั่นหัวจากเหล่าประเทศมหาอำนาจพวกเขาวางตัวเหนือกว่าเป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่งแต่ผลของการกระทำส่งผลให้เราเห็นกันอยู่หากมองอย่างรอบด้านถึงแม้เด็กยุคใหม่จะไม่อินกับคำว่าโชคดีที่เกิดเป็นคนไทยแต่เรากลับรู้สึกเสมอทุกครั้งที่ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้เรารู้สึกโชคดีที่ได้เกิดเป็นคนไทย